ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงสาบฝาละอองธุลีพระบาทเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระชละสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงเจริญพระชนมพรรษา41พรรษาวันที่3มิถุนายนพุทธศักราช2,562 ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคลขอพระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเกษมสำราญพระพารานามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีพ้าชนมายุยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยสืบไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านางสำรวยวงประสิทธิ์ประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลอรัญญิก อำเภอเมืองจังหวัดพิษนุโลกพร้อมคณะกรรมการ